I don't wanna waste no time. I just wanna take what's mine. They wanna escape our life. They never erase our shine. No, we don't got no race, just go. อันนี้ก็คือห้องของเราตอนปัจจุบันนะคะก็คือม่านอะมีรอยคราบของโดนน้ำฝนเวลาที่ฝนตกซึ่งเราทาสีไม้เป็นสีใช่ไหมแล้วพอฝนมันสาดเข้ามาฝั่งหน้าต่างอะมันทำให้สีของไม้มันติดเข้ามาในผ้าม่านด้วยเราก็เลยว่าจะเอาไปแช่น้ำยาซักผ้าขาวนะคะแต่ว่าไม่รู้จะออกหรือเปล่าส่วนข้างบนอันนี้ก็คือเป็นคราบของน้ำฝนเหมือนกันเพราะว่าข้างบนชั้นบนเราเป็นไม้ใช่ไหมพอฝนมันสาดลงมามันก็มีสีของไม้ติดลงมาด้วยเดี๋ยวเราก็จะทาสีขาวใหม่แล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ด้วยนั่นก็คือน้ำฝนเหมือนกันนะคะส่วนห้องของเราตอนนี้ก็คือปกติแล้วเราจะปูเป็นพรมตัวนี้แต่ว่ารู้สึกว่าฝุ่นมันเยอะมากเลยเราก็เลยเปลี่ยนรื้อออกเป็นเสื่อน้ำมันแทนนะคะแต่ว่าสั่งมาแบบผิดขนาดก็เลยได้แค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งได้ซ้ำแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะปูพรมฝุ่นเยอะเหมือนกันเราก็เลยว่าจะรื้อออกใหม่ทั้งหมดนะคะห้องเราตอนนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ปลอมกับกล่องที่เราสั่งพวกสีทาไม้อะไรเงี้ยมาไว้ปกติเราไม่ค่อยได้เปิดหน้าต่างเลยเอาจริงมันก็เลยแบบอับด้วยแล้วมันก็เป็นพรมด้วยเราก็เลยไม่อยากได้เป็นพรมแล้วนะคะแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือไม้ที่เราจะมาทำเป็นเตียง2 ชั้นนั้นมันเล็กมากไม่รู้ว่าจะแข็งแรงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่แข็งแรงก็ลืมว่าก่อนอื่นก็คือประกอบพัดลมก่อนนะคะเพราะว่าร้อนเราก็เก็บห้องออกใส่ไหมหรือไม่ใส่ถอดแมสดีกว่าใส่ถุงหรือเปล่าไม่ก่อนเสร็จแล้วประกอบพัดลมรู้สึกว่ามันคอนแคลนแกะอีกสักรอบเพื่อความแน่ใจว่ามันไม่ได้เป็นที่เราประกอบใช่ไหมโอ้นี่ก็แน่นนะนี่ก็คือแน่นตรงนี้แน่นก่อนแน่นมากเลยนะประกอบใหม่จ้าก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำความสะอาดห้องนะคะผมผ้าออกดูผมออกทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะทำความสะอาดห้องค่ะเคแน่นละแต่วันนี้เราจะรื้อพรมออกทั้งหมดนะคะแล้วก็จะทำความสะอาดห้องแล้วก็จะรื้อผ้าม่านออกไปแช่น้ำยาส่วนอันนี้ก็คือเป็นเหมือนที่แขวนผ้าแต่ว่ามันทำไม่ได้มันหลุดออกตลอดเลยแกะออกแหว่งเลย
คือคราบของกาวสองหน้าที่เราเอามาแปะตอนเราปูพรมสีน้ำตาลตัวนั้นต้องเดี๋ยวหาอะไรมาเช็ดออกดึงอันนี้ออกเทปที่เราแปะพรมให้มันติดเราจะดึงออกโดยใช้ออยล์ชุบใส่ผ้าไม่รู้ว่าจะออกไหมแต่ว่าลองดึงดูก่อนดึงออกเลยออกก็ออกอยู่ยังไม่ได้ชุบลึกออกเลยเดี๋ยวคราบอีกทีเราก็จะชุบให้ดูก่อนพอเราเอามือไปใส่น้ำมันในที่โอนแล้วแบบมันไม่เหนียวติดมือแต่ว่าพอเราจะดึงขึ้นมันก็ไม่ขึ้นตัวตรงนี้ก็คือเช็ดออกแล้วตอนนี้เราก็เช็ดคราบกาวสองหน้าออกแล้วนะคะเราดึงออกด้วยมือแล้วก็เอาฝอยขัดหม้อมาถูแล้วก็เอาผ้าชุบออยล์เช็ดนะคะก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่ามีโต๊ะตรงนี้แต่ในใจก็คิดอยู่ว่าถ้าโต๊ะตรงนี้ใช่ไหมเราหันหน้าใส่กระแพงเนี้ยจะรู้สึกอึดอัดไหมหรืออีกแบบหนึ่งก็คือหันหน้าออกไปหน้าต่างเนี้ยแต่ถ้าหันหน้าออกไปหน้าต่างถ้าแดดมันส่องมาแล้วก็จะร้อนเกินไปหรือเปล่าแต่มันก็ปิดหน้าต่างได้นี่แต่นั่นแหละเอาแบบนี้ดีกว่าเอาหันเข้าฝั่งนี้ดีกว่านะคะ จากพ่อมานะคะเป็นไม้ที่เหลือจากการทำบ้านแล้วแหละแต่ว่าขอมาไปทำเป็นโต๊ะแล้วก็อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่เราออกมาตากผ้าแล้วน้องยังไม่โรยเลยอ่ะแล้วก็เป็นกิ่งที่ดกที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยปลูกมาแล้วส่วนนี้ก็คือ แอบตากผ้าไว้เกยน้องนิดนึงแต่ไม่เป็นไรไม่โดนกิ่งนะคะอันนี้เราก็จะขอพากย์เสียงเอานะคะเพราะรู้สึกว่าพอในห้องมันไม่ค่อยมีของแล้วเสียงออกก้องๆยังไงก็ไม่รู้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะก็ภาพเมื่อกี้ที่เป็นสีฟ้ากับสีชมพูเราตั้งใจจะเอามาตัดแล้วก็ทำเป็นหมอนนะคะแล้วก็ส่วนนี้เป็นผ้าที่เราคิดว่าจะเอามาทำเป็นผ้าม่านแต่ก็พอจับดูแล้วเนื้อผ้าเข้าออกเป็นแข็งๆนะแต่เราก็คิดว่าใช้ได้อันนี้เอามาทำเป็นผ้าม่านนะคะที่เรียกว่ามันจะนิ่มกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรส่วนอันนี้เป็นผ้าสีเขียวที่เราจะเอามาคลุมโซฟานะคะเรียกโซฟาดีไหมเรียกว่าม้านั่งยาวดีกว่า เพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะทำออกมาเป็น
เป็นสภาพไหนนะคะ แต่ว่านั่นแหละผ้านี้ก็คือเอามารองให้มันนิ่มไม่ใช่รองเอามาคลุมให้นิ่มเพราะเราจับแล้วอุ้ยชอบมากเลยนิ่มมากเลยจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าเนื้อผ้าอะไรแต่ว่าชอบผ้าคลุมโซฟานะคะนุ่มมากนุ่มมากใช่เป็นผ้าห่มได้เลยใช่เป็นผ้าห่มนุ่มมากเดี๋ยวอันนี้ที่ดูว่ามันจะยาวแค่ไหนโอ้ยาวอยู่ยาวอยู่ผ้าคลุมโซฟานี้ที่เราดูในรูปก็คือเขาจะออกเป็นเขียวขี้ม้าหน่อยๆแต่พอสั่งมาแล้วมันเป็นอ่อนกว่าที่เราคิดแต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าแสงของสีของภาพอะไรมั้งหรือว่าเราตาฝาดมาชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ตอนแกะก็คือจำไม่ได้นะว่าตัวเองสั่งผ้าปูสีอะไรมาอันนี้ก็คือชุดเครื่องนอนนะคะเป็นชุดผ้าปูที่นอนที่เรารู้สึกว่าสีสดใสตั้งแต่ใช้มาแล้วนี่คือครั้งแรกเลยที่เป็นสีสดใสนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองเป็นสีฟ้าที่มีสองฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าฝั่งหนึ่งเป็นสีน้ำเงินซึ่งเราก็ชอบนะคะก็เลยเลือกอันนี้มาไม่ขาดไม่ขาดมันต้องมาเปลี่ยนนอนของเราต้องเราเดาว่าตอนนี้เสียงต้องดังมากแน่ๆใช่ไหมหมดแล้วเนี่ยนี่น่าจะเป็นไอ้คงเป็นสีที่เราซื้อมาทาแต่ว่าแกะในก่อนดีกว่าแกะลิปก่อนแล้วก็แม็กที่เราซื้อมาว่าจะทำพวกเก้าอี้นี่แหละเก้าอี้โต๊ะโซฟาไม่ใช่โซฟาแล้วว่าที่นั่งใช่ไหมตรงนี้แหละโต๊ะส่วนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรโอ้ยเกือบแทงตัวเองแล้วไม่มาแทงตัวเองแล้วกล่องเล็กๆเมื่อกี้ก็คือเป็นน็อตเป็นสกรูที่เราสั่งมาเอามาทำประกอบไม้แต่ว่ากล่องใหญ่ก็คือเป็นแลกเกอร์นะคะเอาไว้มาทาสีไม้เราสั่งมาเป็นเบอร์6ซึ่งก็เป็นสีแบบสีธรรมชาติของไม้เลยทาให้มันเงานะคะแล้วเราก็สั่งแปรงมาพร้อมกันเลยนะคะเวลาใช้จะได้สะดวกเนาะแล้วนี่ตอนแกะถุงออกมามีกลิ่นฟุ้งออกมาคล้ายๆกลิ่นแอลกอฮอล์ซึ่งนี่ก็สงสัยอีกแล้วว่าทำไมเขาไม่ใส่เต็มขวดแต่ครั้งที่แล้วมันก็ไม่ได้เต็มขวดเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีเหตุผลของเขาแหละเราทยอยสั่งของมาอันไหนที่เราแผนว่าจะใช้นะคะแต่ว่าพวกของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทยอยสั่งมาเลือกกันเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรนะคะก็จะเอาผ้าไปซักก่อนนะคะเพราะว่าจะต้องได้ทำปลอกหมอนแล้วดูอันนี้เดี๋ยวอีกอันนึงอ๋ออันนี้คือแบบสงสัยต้องจะสั่งมาเลยว่ามันคืออะไร
เราลืมชิ้นสุดท้ายไปนะคะเป็นซองเล็กสุดนะตอนสั่งมาเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมซองเล็กๆแบบนี้นิ่มๆฉันสั่งอะไรมานะพอจับดูแล้วเฮ้ยมันต้องเป็นเบาะนั่งที่ฉันสั่งมาแน่ๆเลยซึ่งเปิดออกมาแล้วมันเป็นที่รองแก้วนะคะนี่ก็แบบตอนสั่งมัวแต่เลือกสีหนึ่งเป็นสีฟ้าสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนี่ก็จิ้มเลือกสีเลยค่ะเพราะว่าชอบสีจนไม่ได้ดูเลยว่าเขาคืออะไรเขาก็คือที่รองแก้วนะคะแล้วก็น่าจะได้หาสั่งซื้อเบาะใหม่ไม่งั้นก็น่าจะได้หาเอาหมอนนี่แหละเอามาทำเป็นเบาะแทนนะคะจะได้ไม่ต้องซื้อแล้วอันนี้ก็คือ59 บาทเราก็เลยคิดว่าเป็นเบาะ ซึ่งสีน้องก็ตรงตามปกนะคะน่ารักมากเราก็เลยให้อภัยแต่น้องก็เป็นที่รองแก้วแล้วก็เอามาใช้เป็นที่รองแก้วนี่แหละอาจจะเป็นแก้วร้อนเอาวางไว้บนโต๊ะก็ทำให้โต๊ะเราน่ารักขึ้นเนาะที่เราบอกว่าเราจะได้ทำเป็นเตียงนอนสูงใช่ไหมอันนี้ก็พอเราไปดูไม้ใช่ไหมไม้มันเริ่มผุแล้วอะเราก็เลยคิดว่าคงจะไม้ไม่พออะเราก็เลยยกเลิกไปเหลือไว้แค่โต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็เป็นเก้าอี้ยาวอีกอันหนึ่งซึ่งก็เท่านี้ก็ใช้ไม้เยอะแล้วนะแต่ก็มันก็มีไม้แบบใช้แบบเศษๆไม้ได้อยู่แต่ว่าเตียงสูงก็คือมันต้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะเราก็เลยยกเลิกไปนะคะผ้าสีเขียวอันนี้ที่เราคิดว่าจะเอามาคลุมโซฟาใช่ไหมที่แรกเราก็ว่ามันอ่อนไปใช่ไหมแต่เราก็สั่งผ้าอีกอันนึงมาที่มันจะเป็นผ้าลายตารางอันเนี้ยซึ่งมันก็จะมีเป็นสีเขียวแก่สีเขียวอ่อนสลับกันผ้าสีเขียวลายอันนี้เราตั้งใจจะเอามาตัดเป็นพรมนะคะแล้วก็วางไว้ข้างล่างข้างบนก็เป็นเก้าอี้ยาวก็คิดว่าน่าจะเข้ากันดีนะคะแล้วก็ส่วนหลังจากนี้เราก็จะต้องไปเลื่อยไม้ต่อค่ะเพราะว่าไม้ที่เราจะเอามาประกอบยังไม่เสร็จเลยแล้วมันก็จะต้องใส่ไม้ด้วยซึ่งพ่อเราก็จะเป็นคนทำนะคะเพราะว่าเราทำเองไม่เป็นซึ่งพ่อเราก็ยังไม่ว่างช่วงนี้นะคะฉะนั้นคลิปหน้าเราก็คงต้องตัดพรมแล้วก็ตัดกับหมอนกันไปก่อนค่ะ